ข่มีโปรตีนสูงมีความสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อและช่วยในการเจริญเติบโตรวมถึงบำรุงสมองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเมื่อลูกน้อยโตขึ้นควรให้เขาได้ทานเมนูไข่ที่หลากหลายรสชาติวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูทานง่ายได้ประโยชน์อย่างต้มยำไข่เหมาะสำหรับเด็กๆมาฝากค่ะต้มน้ำซุปนะคะพอเดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะต้มให้มีกลิ่นหอมสมุนไพรจากนั้นใส่เห็ดเข็มทองต้มจนเห็ดสุกค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวพอได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะก็ใส่ไข่ลงไปค่ะต้มจนไข่สุกดีนะคะจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะทีนี้ก็ตักใส่ถ้วยก็พร้อมเสิร์ฟให้เจ้าตัวน้อยแล้วค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ